ดราก้อนวันนี้ฉันว่าจะไปเที่ยวทะเลเธอไปเที่ยวกับทะเลกับฉันไหมดราก้อนวันนี้ฉันจะไปเที่ยวทะเลเธอไปเที่ยวกับฉันไหมไปอยู่แล้วว่าแต่จะไปที่ไหนดีล่ะฉันว่าฉันจะไปทะเลมรกตเธอไปกับฉันไหมทะเลมรกตเหรอโอเคไปอยู่แล้วแน่นอนว่าแต่ไปชวนเพื่อนคนอื่นไปด้วยไหมเดี๋ยวฉันไปชวนให้โอเคได้เลยงั้นเดินเลยนะโอเคสักครู่นะจ้ะโทรตามเพื่อนๆดีกว่าโทรหาใครดีนะโทรหาเคที่ก็แล้วกันนะตีดตีดฮัลโหลค่ะใครคะอ๋อฉันดาก้อนเธอเคที่ใช่ไหมใช่ค่ะฉันเคที่เองดาก้อนโทรมามีอะไรหรือเปล่าคะเธอไม่ต้องพูดเพราะกับฉันก็ได้พูดธรรมดาก็พอแล้ววันนี้ที่ฉันโทรมาฉันจะมาชวนเธอไปเที่ยวทะเลมรกตไปกับฉันไหมไปด้วยก็ได้ค่ะงั้นให้เคเลนไปกับพวกเราได้เลยไหมคะได้สิได้เสมอเมื่อเธอต้องการงั้นไว้เจอกันเย็นนี้นะเคที่โอเคได้จ้ะดาก้อนไว้เจอกันนะเคบายจ้ะโอเคบายบายเจอกันจ้าเคเลนวันนี้เธอว่างไหมอ๋อว่างค่ะพี่มีอะไรหรือเปล่าวันนี้ดราก้อนเขาชวนพี่ไปทะเลมรกตเธอว่างไปกับพี่ไหมอ๋อว่างเสมอพี่ต้องการค่ะโอเคงั้นเดี๋ยวไปทะเลกันเย็นนี้แล้วกันนะค่ะงั้นเดี๋ยวหนูขอไปเตรียมตัวก่อนนะคะโอเคจ้ะบายบายค่ะนะตอนถึงทะเลตอนถึงทะเลแล้วเป็นยังไงกันนะไปดูกันเลยว้าวนี่เหรอทะเลมรกตใช่สวยมากเลยนะใช่ใช่อยากเล่นน้ำจะแย่อยู่แล้วว่าแต่พิงกี้ไปไหนแล้วเนี่ยพิงกี้มาด้วยเหรออ๋อใช่ฉันลืมเธอบอกเธอไปน่ะพี่พิงกี้มาด้วยเย่เดี๋ยวฉันขอไปหาพิงกี้แป๊บหนึ่งนะโอเคได้จ้ะพวกเธอพร้อมกันหรือยังมาโน่นแล้วว้ายพวกฉันพร้อมตั้งนานแล้วล่ะรอเธออยู่คนเดียวนี่แหละพิงกี้ว่าแต่เธอไปไหนมาพอดีฉันไปดูลาดราวมานิดหน่อยน่ะงั้นไปกันเลยไหมโอเคไปกันเลยไปว้าวว้าวถึงแล้วทะเลมรกตฉันจะลงไปแล้วนะโอ้โหน้ำเย็นฉ่ำจังเลยฉันไปด้วยฉันไปด้วยว้ารอฉันก่อนคนสุดท้ายอีกแล้วสินะโอเคโอ้โหน้ำเย็นสดชื่นน้ำเย็นมากอันนี้ฟรีใช่ไหมฉันถามแค่นี้กับพิงกี้ฟรีแน่นอนไม่งั้นฉันคงไม่ชวนพวกเธอมาหรอกฮ่าฮ่างั้นเล่นกันให้ตามใจชอบเลยนะเพราะที่นี่มีแค่พวกเรา มันก็แน่อยู่แล้ว ถ้าเกิดมันมีมากกว่าพวกเรา มันคงจะอึดอัดแย่ คงจะเบียดกันตายแน่เลย แค่มีพวกเรา4 คนฉันก็อึดอัดจะแย่อยู่แล้ว เธอรู้ไหม รู้สิฉันเลย อยากทำให้พวกเธออึดอัดไงฮ่าให้น้ำกันเถอะว่าแต่เธอเป็นอะไรหรือเปล่า เคเลนฉันจมน้ำเล็กน้อยจมน้ำเล็กน้อยเกือบตายเธอไม่ต้องเป็นห่วงฉันคือดราก้อนแห่งทะเลเดี๋ยวฉันจะช่วยเธอเองถ้าเธอจมน้ำฉันไม่เชื่อเธอหรอกดราก้อนเมื่อกี้ฉันจมน้ำไปตั้งสักพักหนึ่งเธอไม่เห็นจะรู้สึกรู้สะอะไรเลยนะพอดีฉันขอโทษนะว้าวท
เลที่นี่สนุกจริงๆเลยน่าใช่ไหมใช่ ฉันรู้สึกแสงแดดมันร้อนเกินไป ฉันกำลังจะกลายเป็นไก่ย่างส่วนฉันก็กลายเป็นแมวย่าง ฉันก็ควรจะเป็นม้าน้ำย่าง ฉันก็คงเป็นแมวย่างเหมือนกัน ไปล้างตัวกันดีกว่า ใช่ ตอนนี้รู้สึกเหนียวตัวกับน้ำทะเลนี้มากมาย ฉันก็เหมือนกันรอฉันด้วย ไปล้างตัวกันไปต่อคิวล้างตัวกันทั้งนั้นโอเคไปกันเลยกรุณามาทีละคนด้วยครับโอเคค่ะ ตามผมมาครับ เชิญอาบน้ำตามใจชอบนะครับ แต่20 บาทนะครับ โอเคค่ะค่ะขอบคุณครับ ว้าวอ่างน้ำของฉันว้าวน้ำที่นี่เย็นอุ่นสบายดีจังว่าแต่ตกลงมันเย็นหรือมันอุ่นก็นั่นน่ะสิลาแย่อาบน้ำเสร็จแล้วสบายตัวจริงๆขึ้นดีกว่าต่อไปตาฉันจะได้อาบน้ำสักทีว้าวน้ำนี่เย็นสบายดีจังรู้สึกว่าอาบแล้วจะสดชื่นสดชื่นมากมายไปดีกว่าต่อไปตาฉันทำไมน้ำมันถึงอุ่นอย่างนี้สบายตัวจัง